เรามาต่อกันนะครับข้อที่16ดำและแดงเก็บมะนาวในสวนแห่งหนึ่งได้รวมกัน110ผลครับดำเนี่ยนำมะนาวมาจัดกองละ5ผลส่วนแดงนะครับจัดกองละ4ผลซึ่งจำนวนมะนาวที่จัดเป็นกองแล้วรวมได้ทั้งสิ้น25กองอยากทราบว่าดำและแดงจัดมะนาวได้คนละกี่กองให้ดำ x กอง16นะครับให้ดำ x กองให้ดำเนี่ยจัดได้ x กองทำความเข้าใจดำเนี่ยจัดเป็นกองละ5ผลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า x กองละ5ผลก็จะรวม 5x ผลก็จะรวม 5x ผลทำความเข้าใจต่อไปนะครับคนที่2ก็คือแดงครับคุณแดงเนี่ยจัดได้25กองรวมกับคุณดำแล้วได้25กองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณดำเป็น x กองคุณแดงเนี่ยก็จะเป็น25ลบ x เช่นสมมุติว่าคุณดำ5กองแดงก็จะเป็น25ลบ5ก็เหลือ20พอรวมกันได้ทั้งสิ้น25กองทำความเข้าใจน้องถ้าเกิดนะครับคุณดำเนี่ยได้10กองคุณแดงเนี่ยก็จะเป็น25ลบ10ก็คือ15กองน้องๆครับคุณดำ x กองคุณแดงก็จะเป็นเท่าไหร่ครับตะกี้ครูบอกแล้วใครจับใจความได้บ้าง25ทำอะไรครับลบ x กองเอา25เนี่ยไปลบกับจำนวนกองของคุณดำแดงกองละ4ผลแดงกองละ4ผลรวมถ้า2กอง4คูณ2 3กอง4คูณ3 4กอง4คูณ4 25ลบ x กอง4คูณด้วย25ลบ x ผลทำความเข้าใจครับน้องๆครับสมการข้อนี้จะเป็นอย่างนี้ครับเอาจำนวนผลของคุณดำไปบวกกับจำนวนผลของคุณแดงแล้วจับมาเท่ากับทั้งหมด110ผลครับสมการข้อนี้คือ 5x บวกกับ4คูณด้วย25ลบ x แล้วจับมาเท่ากับ110ผลเตรียมตัวแก้สมการหาค่า x ครับเตรียมตัวแก้สมการหาค่า x ครับน้องๆครับเอา4แจกแจงเข้าไปนะครับเอา4แจกแจงเข้าไปมันจะกลายเป็น 5x บวกด้วย100แล้วลบด้วย 4x เท่ากับ110ทำความเข้าใจถามได้น้องๆครับตัวนี้มันจะกลายเป็น 5x ลบด้วย 4x 5x ลบด้วย 4x เหลือ x เดียวย้าย100เนี่ยไปทางขวา x จึงเท่ากับ10คำตอบข้อนี้ก็คือดำเนี่ย10กองแดงเนี่ยจะเป็น25ลบ10เพราะฉะนั้นเนี่ยดำ10กองแดง25ลบ10กองเหลือ15กองครับทำความเข้าใจดำ10กองแดง15กองครับใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับใครจดเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปนะครับในหน้าที่66นะครับลองอ่านโจทย์ข้อ17สัก2รอบนะครับในหน้าที่66ข
ข้อที่17ครับน้องๆครับโจทย์บอกว่าเมื่อเวลา 8 นาฬิกาก็ออกเดินทางจากตำบล A ไปยังตำบล B ด้วยอัตราเร็วชั่วโมงละ 5 กิโลเมตรต่อมาอีก 2 ชั่วโมงนะครับขอเนี่ยก็ได้ออกเดินทางจากตำบล A เพื่อไปตำบล B เช่นกันนะครับด้วยจักรยานขอขี่จักรยานด้วยความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถามว่าขอเนี่ยจะขี่จักรยานไปทันกอเมื่อเวลาเท่าไหร่น้องๆครับข้อนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งละของเรื่องระยะทางความเร็วเวลาในคลิปที่แล้วเนี่ยเราเจอสไตล์แรกของเรื่องระยะทางความเร็วเวลาก็คือระยะทางเท่ากันเดินทางแบบช้าจะใช้เวลามากกว่าเดินทางแบบที่เร็วกว่านั่นคือสไตล์แรกมีน้องสงสัยอะไรไหมครับต่อไปสไตล์ในข้อนี้คือมีคนคนหนึ่งครับเดินทางออกจากตำบลกอเดินทางไปแต่มีคนที่สองครับเขาออกหลังแต่เขามีความเร็วมากกว่าเพราะเขาขี่จักรยานและโจทย์จะถามว่าคนที่สองเนี่ยจะไปทันคนแรกเมื่อเวลาใดนี่คือสไตล์ที่สองนะครับน้องๆครับเรามาดูรูปนี้ดีกว่า8 โมงก็ออกเดินทางกอเนี่ยออกเดินทางครับจากตำบล A ไปยังตำบล B ผ่านไป2 ชั่วโมงผ่านไป2 ชั่วโมงต่อมาอีก2 ชั่วโมงคือผ่านไป2 ชั่วโมงก็จะเป็นเวลา10 โมงครับคุณขอเขาออกเดินทางหลังเขาเลยขี่จักรยานครับน้องครับขี่จักรยานครูสมมติเล่นๆว่าเขามาทันกันที่จุดนี้แล้วกันเขามาทันกันที่จุดนี้ครูขอให้น้องสังเกตรูปนี้นะครับครูขอให้น้องสังเกตรูปนี้นะครับว่าเราจะตั้งสมการอย่างไรสมการนี้ก็คือการเท่ากันน้องจะเห็นว่าจากรูปเนี่ยระยะทางที่ทั้ง2 คนเดินทางได้นี่เองที่มันเท่ากันส่วนนี้ครับจะเป็นระยะทางของคุณกอครูขอใช้คำว่า S เราห้อยตัวกอไว้ S คือระยะทาง S กอคือระยะทางของกอและส่วนนี้ครับคือ S ขอหรือระยะทางของขอเอาเท่านี้ใครเริ่มจำได้แล้วบ้าง S เท่าไรสูตรทางฟิสิกส์ S เท่าไรเก่งมากจำได้แล้วไม่กี่ข้อเองก็จำได้แล้วเก่งมากครับ S เท่ากับ VT ครับจากรูป S ของกอจากรูประยะทางของกอเท่ากับระยะทางของขอ S กอเท่ากับ S ขอทำความเข้าใจครับระยะทางเท่ากับความเร็วคูณเวลาเพราะฉะนั้นระยะทางของกอจึงเท่ากับความเร็วของกอคูณด้วยเวลาที่กอใช้ระยะทางของขอเกิดจากความเร็วของขอคูณเวลาที่ขอใช้น้องๆครับตอนนี้ความเร็วของกอเนี่ยเราทราบแล้วครับว่ากอเนี่ยเดินทางด้วยความเร็ว5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกอเนี่ยเดินทางด้วยความเร็ว5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่ขอเนี่ยเราก็ทราบแล้วครับว่าเดินทางด้วยความเร็ว10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสรุปแล้วโจทย์ข้อนี้เรารู้ความเร็วของกอและขอแล้วแต่เรายังไม่รู้เวลาของกอและขอซึ่งเวลาของกอและขอเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรน้องๆครับเราจะเห็นว่ากอกับขอเนี่ยเขาหยุดเดินทางพร้อมกันเมื่อขอไล่ทันกอแต่เนื่องจากกอเนี่ยเขาออกเดินทางก่อนขอเนี่ยกี่ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงแต่หยุดพร้อมกันนั่นหมายความว่าใครใช้เวลามากกว่ากันครับเก่งมากครับกอใช้เวลามากกว่ากอใช้เวลามากกว่าขอกี่ชั่วโมงบอกได้ไหมบอกได้2 ชั่วโมงครับเพราะเขาหยุดพร้อมกันนี่สมมติว่านี่คือกอนี่คือขอนะเดินทางเลย8 โมงผ่านไป2 ชั่วโมงเวลา10 โมงขอไล่มาทันแล้วมันหยุดพร้อมกันแต่มันออกสตาร์ทไม่พร้อมกัน
ใครออกสตาร์ทก่อนครับกอหรือขอครับกอกอออกสตาร์ทพร้อมกับขอหรือออกก่อนขอนะกอออกก่อนขอกี่ชั่วโมงแล้วหยุดพร้อมกันไหมหยุดพร้อมกันใช่ครับหยุดพร้อมกันแสดงว่ากอกับขอเนี่ยใครใช้เวลามากกันกอใช้เวลามากกว่าขอกี่ชั่วโมงครับเยี่ยมมากครับเพราะเขาหยุดพร้อมกันแต่เขาสตาร์ทหลังกอ2 ชั่วโมงวิธีการทำข้อนี้นะครับเราจึงสมมุติให้กอใช้เวลา x ชั่วโมงครูถามน้องว่าถ้ากอใช้เวลา x ชั่วโมงนั้นขอจะใช้เวลามากกว่าหรือน้อยกว่า x นะตกลงเก่งมากครับขอจะใช้เวลาน้อยกว่า x อยู่กี่ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงเยี่ยมมากครับขอจึงใช้เวลา x เท่าไหร่กับ2ครับทำอะไรดีน้อยกว่าก็คือลบนะครับ x ลบ2ทำความเข้าใจครูสมมุติให้กอใช้เวลา x ชั่วโมงขอใช้เวลา x ลบ2 ชั่วโมงสูตรทางฟิสิกส์พร้อมความเร็วของกอ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาที่กอใช้คือ x เท่ากับความเร็วของขอคือ10เวลาที่ขอใช้คือ x ลบ2เตรียมตัวเอา10แจกแจงเข้าไป10คูณ x ได้อะไรครับ 10x น้องๆครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น 10x ครับลบด้วย20น้องๆย้ายลบ20ไปทางซ้ายครับมันจะกลายเป็น20เท่ากับ 10x ลบ 5x 10x ลบ 5x เหลือกี่ x ครับ 5x เท่าอะไรครับ20น้องๆครับ x เท่าอะไรครับ20หารด้วย5ได้4แต่เขาถามเวลาครับน้องครับ x ของเราคืออะไร x ของเราคือเวลาที่กอใช้ครับกี่ชั่วโมงครับ4 ชั่วโมงแต่กอเนี่ยเขาออกเดินทางเวลากี่โมงครับกอ8 โมงผ่านไป4 ชั่วโมงโดนขอไล่ทันแสดงว่าเวลาใดครับ8 บวก 4ได้อะไรเยี่ยมมากครับเวลา 12 นาฬิกานะครับกอจะถูกขอไล่ทันครับ